สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาดูวิธีติดตั้ง MicroCloud และตั้งค่าคลัสเตอร์แบบ 3 โหนดบน Ubuntu Server กันครับ MicroCloud เป็น Cloud Solution จาก Canonical ที่ช่วยให้เราสร้าง Private Cloud ได้รวดเร็ว มีระบบบริหารจัดการ VM Container Storage และ Network พร้อมใช้งานแบบ HA ได้เลย ก่อนเริ่มให้ทุกคนเตรียมเครื่อง Ubuntu Server จำนวน 3 เครื่อง สเปคเดียวกัน เนื้อที่เท่ากัน ตั้ง IP address ไว้แล้ว จากนั้นรีโมทเข้าไปใช้งานเซิร์ฟเวอร์ผ่านพุตตี้พร้อมติดตั้ง MicroCloud แล้วไปกันเลย
ตรวจสอบสถานะคลัสเตอร์เสร็จแล้ว เท่านี้ MicroCloud พร้อมใช้งานแล้ว เปิดใช้งานเว็บ UI สำหรับ LXD และจัดการ MicroCloud โดยเปิดเบราว์เซอร์ของคุณโดยป้อนที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ดังตัวอย่าง ทำการตั้งค่าใบรับรองสำหรับเว็บเบราว์เซอร์ UI เลือกใบรับรองแล้วกดโอเคมาที่เมนู Browser Certificates คลิกปุ่ม Generate Certificates ระบบแจ้งเตือนให้เรากรอกพาสเวิร์ดแล้วคลิกปุ่ม Certificates and Download เสร็จแล้วจะได้ไฟล์ Certificates ทำการคัดลอก URL ไปวางบนเว็บเบราว์เซอร์แท็บใหม่ ทำการคัดลอก URL ไปวางบนเว็บเบราว์เซอร์แท็บใหม่ ทำการอัปโหลดไฟล์ Certificate ตามขั้นตอนนี้ จากนั้นสร้างใบรับรอง Trust Token สำหรับ Client UI เพื่อตรวจสอบสิทธิ์กับเซิร์ฟเวอร์ LXD โดยคัดลอกคำสั่ง แล้วนำคำสั่งดังกล่าวไปวางที่ MicroNode 1 เพื่อสร้างใบรับรอง Trust Tokenทำการคัดลอกใบรับรอง Trust Token จากเซิร์ฟเวอร์ LXD ไปวางที่ช่อง Trust Token บนเว็บเบราว์เซอร์ จากนั้นคลิกปุ่ม Connect หลังจากตั้งค่าใบรับรองแล้ว คุณสามารถเริ่มสร้าง Instances แก้ไขโปรไฟล์ หรือกำหนดค่าเซิร์ฟเวอร์ของคุณได้ เรียบร้อยครับ นี่คือวิธีติดตั้ง MicroCloud พร้อมตั้งค่าคลัสเตอร์ 3 โหนดแบบครบจบในคลิปเดียว ติดตั้งง่าย ใช้งานไว รวมเครื่องได้อัตโนมัติ สร้าง Private Cloud ของคุณเองได้ในไม่กี่นาที ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ